จากสไลด์เมื่อกี้เราบอกว่า ISO 9001คือเรื่องของการออกข้อกำหนดหรือการออก requirement ต่างๆที่ใช้ในการทำระบบคุณภาพทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเวลาที่เขาจะออกข้อกำหนดอะค่ะเขามีหลักคิดอะไรบ้างที่มาก็มาจากหลักคิด7 ประการนี้ค่ะต่อไปเราจะเรียกหลักคิดนี้ว่าหลัก7 QMP นะคะ เราลองมาดูกันคร่าวๆว่าหลักการทั้ง7 ข้อที่ว่าเนี้ยค่ะเขาคำนึงถึงเรื่องอะไรกันบ้างอันดับแรกค่ะ customer focus การให้ความสำคัญกับลูกค้าเขาจะให้ความสำคัญกับลูกค้าก่อนเพราะเขามองว่าถ้าไม่มีลูกค้าก็ไม่จำเป็นต้องมีบริษัทนั้นๆก็ได้ถูกไหมคะเหมือนอย่างเช่นวิทยุการบินลูกค้าของเราก็คือสายการบินถ้าไม่มีการบินก็ไม่จำเป็นต้องมีวิทยุการบินก็ได้ดังนั้นการที่เราจะโฟกัสลูกค้าจึงเป็นพื้นฐานและเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกค่ะ ต่อมาค่ะ leadership ความเป็นผู้นำเขาบอกว่าผู้นำจะต้องมีภาวะผู้นำคำว่าภาวะผู้นำค่อนข้างเป็นนามธรรมที่วัดพฤติกรรมยากพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามเขาก็บอกว่าผู้นำคือคนสำคัญที่จะเป็นผู้กำหนดทิศทางหรือ direction ขององค์กรและผู้นำจะต้องเป็นผู้สร้างสภาพแวดล้อมปัจจัยต่างๆให้ทุกคนในองค์กรอยากมีส่วนร่วม ยกตัวอย่างว่าถ้าผู้นำขององค์กรไม่สนใจในเรื่องของคุณภาพเลยแล้วองค์กรนั้นเป็นองค์กรที่จะต้องผลิตสินค้าออกไปขายแล้วสินค้าที่องค์กรนี้ผลิตก็ไม่ได้คุณภาพเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจในเรื่องของการบริหารจัดการหรือว่าทำเรื่องของคุณภาพ เอ่อแบบเนี้ยค่ะเมื่อส่งของออกไปขายแล้วสินค้าก็จะมีปัญหาลูกค้าก็จะไม่พึงพอใจลูกค้าก็ย่อมที่จะร้องเรียนหรือว่าเลิกซื้อสินค้าของบริษัทนั้นไปเลยก็ได้อันดับต่อมาค่ะ engagement of people การสร้างความผูกพันในเรื่องนี้ก็จะเป็นสิ่งจำเป็นค่ะผู้นำควรจะสร้างให้พนักงานเกิดความผูกพันกับองค์กร การที่เรามีบุคลากรที่ผูกพันกับองค์กรเขาย่อมที่จะรักษาผลประโยชน์และสร้างสิ่งดีๆสร้างคุณค่าให้กับองค์กรเขาก็อยากที่จะสร้างงานที่มีคุณภาพเพื่อส่งมอบให้กับองค์กรของเขาแต่ในทางกลับกันหากวันใดที่พนักงานหมดความผูกพันกับองค์กรแล้วเขาก็อาจจะอยู่ไปวันๆแล้วก็ไม่สร้างประโยชน์ หรือสร้างชิ้นงานที่มีคุณภาพให้กับองค์กรเช่นกันค่ะต่อมาค่ะ process approach การบริหารเชิงกระบวนการเรื่องนี้จะเป็นเรื่องของการจัดการกระบวนการหรือระบบงานส่วนนี้เราสามารถที่จะเข้าไปบริหารจัดการได้ตั้งแต่เริ่มต้นโดยการนำ input เข้าสู่กระบวนการเพื่อให้ผลลัพธ์หรือ output ออกมาดี เพราะเราจะมองว่าผลลัพธ์ที่ออกมาดีย่อมมาจากกระบวนการหรือโปรเซสที่ดีเช่นกันค่ะ ในส่วนเนี้ยค่ะทีม QA ของเราอ่ะจะค่อนข้างมีส่วนร่วมเยอะเพราะว่าเราจะเข้าไปช่วยดูในทุกๆกระบวนการระหว่างการทำงานหรือว่าการฝึกอบรมนะคะว่ากระบวนไหนที่บกพร่องไปเราจะได้เข้าไปช่วยกันแก้ปัญหาปิดจุดอ่อนก่อนที่ผลลัพธ์จะออกมาหรือก่อนที่กพทจะมาพบเจอค่ะ ในส่วนนี้มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้ทุกท่านได้เห็นภาพคือว่าปกติจะชอบซื้ออาหารคลีนจากร้านประจำมาทานทุกครั้งคุณภาพจะดีมากเพราะว่าคนขายเองก็คอนเซิร์นในเรื่องของคุณภาพมาก่อนอยู่มาวันหนึ่งอาหารมีรสชาติเปลี่ยนไปหน้าตาก็ไม่เหมือนเดิมจึงได้สอบถามทางผู้ขายไปเขาจึงเล่าให้ฟังว่าบังเอิญวันที่เขาทำอาหารนี้อยู่ได้มีแขกมาหาเขาจึงสลับขั้นตอนและไปต้อนรับแขกก่อนสักครู่แล้วค่อยกลับมาทำต่อซึ่งตัวผู้ขายเองก็พอที่จะรู้ตัวอยู่ว่าอาหารวันนี้หน้าตาไม่เหมือนเดิมเราจึงเห็นว่าการที่เขาสลับขั้นตอนนั้น
ส่งผลให้อาหารมีรสชาติและหน้าตาเปลี่ยนไป แต่เนื่องจากว่าเขาเป็นร้านอาหารโฮมเมดเขาจึงไม่มีทีม QA เอเข้าไปช่วยตรวจสอบค้นว่ากระบวนการไหนที่ผิดพลาดไป แต่ในทางกลับกัน ถ้าเรื่องนี้เขาเป็นองค์กรใหญ่ๆ เขาก็จะมีทีม QA คอยช่วยตรวจสอบ เข้าไปช่วยสืบค้นว่ากระบวนการตอนไหนที่เขาทำผิดพลาด ผลลัพธ์จึงออกมาแตกต่างไปจากที่เคยเป็น ก็จะรีบแก้ปัญหาแล้วก็แก้ข้อบกพร่องนั้นทันก่อนที่สินค้าจะถูกส่งมอบถึงมือลูกค้า อันนี้เป็นการยกตัวอย่าง เพราะอยากให้ทุกท่านเห็นภาพว่าทีม QA ออะค่ะสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้ในทุกช่วงของกระบวนการเลยนะคะ หลังจาก process approach แล้วเราก็จะต้องมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องค่ะ องค์กรที่จะประสบความสำเร็จได้นั้นจะต้องมุ่งเน้นเรื่องการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องด้วย จริงอยู่เราจะบอกว่าเราทำงานได้มาตรฐานแล้วแหละ แต่อย่าลืมว่ามาตรฐานเองก็ยังต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เป็นไปตามบริบทหรือสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องตรวจสอบมาตรฐานและทำการปรับปรุงตัวเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ลูกค้าของเราได้รับสิ่งดีๆขึ้นไปเรื่อยๆและไม่หนีไปจากเรานะคะ ต่อมา evidence based decision making คือการตัดสินใจบนฐานข้อมูลจริง หมายความว่าเวลาที่เราทำงานอะไร เราก็จะต้องทำงานบนพื้นฐานข้อมูลจริง ข้อมูล fact based ถูกไหมคะ เราไม่ควรจะมานั่งคิดนั่งเขียนอะไรออกมาโดยไม่มีข้อมูลที่แท้จริง บ่อยครั้งอาจจะเป็นไปได้ว่าเราทำงานมาเป็นเวลานานๆ เราก็คิดว่าเรามีประสบการณ์มากพอ เราจึงเผลอใช้ common sense ในการตัดสินใจกับงานบางอย่างได้ แต่การใช้ประสบการณ์หรือความรู้สึกอะค่ะมันอาจจะส่งผลถึงความผิดพลาดได้ ดังนั้นเราจะทำอะไรเราควรจะคำนึงถึงข้อมูลจริง มีหลักฐานทำงานบนฐานข้อมูลจริง เวลาที่กพทเขามาตรวจสอบเรา เราก็จะสามารถโชว์ evidence ให้กพทดูได้เช่นกันนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ relationship management การบริหารความสัมพันธ์ อันนี้จะเป็นเรื่องของการรักษาสัมพันธ์กับ stakeholders หลายๆ หน่วยงานที่เราต้องติดต่อประสานงานด้วย เราจำเป็นที่จะต้องรักษาความสัมพันธ์กับเขาเพื่อให้ความร่วมมือต่างๆ เกิดความราบรื่น เรื่องความสัมพันธ์ก็จะเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นเงื่อนไขในการบริหารคุณภาพด้วยเช่นกันนะคะ